วัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับช่องตอนนกเขาใหญ่อุทัยธานีครับวันนี้ก็พาเจ้าหมดงามนะครับออกมาเหมือนเดิมครับตั้งเรียบร้อยครับลมค่อนข้างแรงวันนี้นี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับพอมีนกป่าขันครับตรงนี้นี่ครับผมลุ้นกันครับ
ทุกคนจะงดงามล้านโอ้โหล้านจัดนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวลงมาดูกันครับผมตายไหนไม่รู้ครับงานตั้งแต่เช้านี่ครับนกป่านะครับตัวใหญ่มากเสียงใหญ่ด้วยครับเสียงคล้ายเจ้ามดงามเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้ามดงามขันหรือว่าเจ้าตัวนี้ขันนะครับตอนแรกนี่ครับนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับมองไม่เห็นนะครับฟังแต่เสียงนกป่าเสียงใหญ่ครับไม่แน่ใจว่ากี่กุกนะครับตัวนี้สนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับที่เพจต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับสำหรับใครที่สนใจนกป่านะครับผมสอบถามกันมาได้ครับบางทีก็ได้นกนะครับแต่ว่าคลิปไม่ได้ก็คือแบตหมดนะครับผมถ้าแบตหมดก็ไม่ได้ถ่ายนะครับบางทีได้นกดีๆนะครับแต่เราไม่มีแบตที่จะถ่ายนะครับก็สนใจทักมาสอบถามได้ครับโอเคครับสวัสดีครับยังไงจะเลิกล่านกี่โมงหิวเลยสิบ๊ายบายครับ